พอเราได้สโลปแล้วเราก็ทำการเริ่มปูกระเบื้องนะครับแล้วขั้นตอนสุดท้ายก็คือการยาแนวแผ่นแกรนิตตู้นะครับยาแนวให้ล่องทุกจุดเรียบร้อยนะครับสวัสดีครับพบกับผมช่างพ่อบ้าน DIY นะครับวันนี้จะมาพูดเรื่องของการสร้างบ้านต่อจากคลิปที่แล้วนะครับคลิปที่แล้วเราพูดถึง EP ที่11นะครับก็คือเรื่องของการติดตั้งระบบไฟนะครับการเดินระบบไฟในตัวบ้านนะครับหลังจากที่เดินระบบไฟเสร็จนะครับช่างก็จะมาทำการปูกระเบื้องต่อนะครับซึ่งการปูกระเบื้องเนี่ยก็จะมีการปูกระเบื้องบูผนังในห้องน้ำปูกระเบื้องห้องน้ำปูแผ่นแกรนิตตู้ในตัวบ้านนะครับแล้วก็มีปูกระเบื้องหน้าบ้านนิดหน่อยนะครับทีนี้เราก็มาเริ่มเลยนะครับสำหรับห้องน้ำห้องนี้มันก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับช่างเขาก็จะปูกระเบื้องทับท่อน้ำเหล่านี้เลยนะครับปูทับขึ้นมาสูงอีกประมาณ5 เซนนะครับแล้วก็วัดขึ้นมาประมาณนี้นะครับเสร็จแล้วเราก็วัดขึ้นจากตรงระดับตรงนี้ขึ้นมาบนนี้40 เซนนะครับตรงนี้ขึ้นมาบนนี้40 เซนเพราะว่าแผ่นกระเบื้องเนี่ยมันจะกว้างตรงนี้ประมาณ40 เซนนะครับแผ่นกระเบื้องจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าอย่างนี้นะครับเราก็มาร์กตรงนี้ไว้นะครับว่าตรงนี้คือระดับที่เราจะปูกระเบื้องแผ่นที่1นะครับแล้วเราก็เอาสายยางมาถ่ายระดับน้ำนะครับก็อันนี้คือสายยางนะมาวางอย่างนี้มาตรงนี้นะครับแล้วเราก็มาร์กตรงนี้นะครับตรงนี้ได้ระดับคือตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็มามาร์กฝั่งนี้ไว้ด้วยนะครับพอได้ระดับตรงนี้เสร็จแล้วก็เอาลูกบักเต้ามาตีนะครับตีตั้งแต่ฝั่งนี้มาฝั่งนี้เลยนะครับก็ตีเส้นบักเต้านะครับแล้วเราก็วัดจากตรงนี้ลงมา40 เซนนะครับพอวัดมาได้แล้วก็วัดฝั่งนี้ด้วยนะ40 เซนแล้วเราก็ทำการตีเส้นบักเต้านะครับจากมุมห้องนะครับมาตรงนี้ตีอย่างนี้เลยนะครับพอหลังจากเราตีเส้นบักเต้านี้ได้แล้วนะครับเราก็เริ่มปูกระเบื้องนะครับก็วิธีการปูกระเบื้องแล้วก็ปูจากมุมมาก่อนนะครับเริ่มปูจากด้านในนี้นะครับหรือใครจะปูจากด้านนี้ก่อนก็ได้นะครับปู1 แผ่นแรกก่อนนะปูแผ่นนี้เสร็จก็เอาตะปูตอกนะครับตอกใต้แผ่นกระเบื้องนะครับตอก2 ตัวนะครับยึดไว้เพื่อไม่ให้แผ่นกระเบื้องเนี่ยย้อยลงมานะครับเพราะว่าตอนที่เราบูกระเบื้องใหม่ๆเนี่ยคอนกรีตมันยังไม่แห้งนะครับมันอาจจะมีโอกาสที่จะเลื่อนลงมาได้นะครับแผ่นที่1เสร็จแผ่นที่2ก็ปูต่อนะครับปูเสร็จก็ตอกตะปูยึดไว้นะครับยึดเพื่อไม่ให้แผ่นกระเบื้องมันขยับนะครับแล้วตรงระหว่างแผ่นกระเบื้อง2 แผ่นนี้นะครับก็จะต้องใส่อุปกรณ์อะไรก็ได้ที่เราประยุกต์นะครับเรามีแล้วก็เสียบไว้นะครับอย่างรูปนี้นะครับที่เป็นแผ่นปูพื้นเนี่ยก็เอาเชือกที่มัดกล่องกระเบื้องตัดมาเป็นชิ้นๆแล้วก็เอามาเสียบอย่างนี้นะครับตรงร่องของกระเบื้องเนี่ยมันก็จะมีระยะที่เท่ากันหมดทุกแผ่นเลยนะครับแล้วก็ทำการปูต่อไปนะครับปูตรงนี้มาเรื่อยๆนะครับถ้าเจอท่อก๊อกน้ำนะครับก็ต้องวัดแล้วก็ตัดก่อนนะครับตัดให้พอดีกับก๊อกน้ำแล้วก็ค่อยเอาไปแปะนะครับเสร็จแล้วก็ปูแถวที่2นะครับอย่างนี้มาเรื่อยๆนะครับหลังจากที่เราปูได้ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเห็นไหมครับเนี่ยทุกท่านดูนะพอถึงข้างบนนี้ปั๊บบนนี้ถ้าเกิดว่าเหลือนิดเดียวก็ทำการตัดนะครับตัดเพื่อจะได้เอามาแปะตรงนี้นะครับตรงไหนที่มีคิ้วก็ต้องเอาคิ้วมาใส่ก่อนนะครับโดยเฉพาะตรงขอบหน้าต่างขอบประตูนะครับแล้วก็ตรงมุมเสาก็จะต้องใส่คิ้วนะครับวิธีใส่คิ้วก็ทำอย่างนี้นะครับก็คือวัดตรงนี้จนถึงตรงนี้ว่ามันยาวเท่าไหร่นะครับก็ทำการตัดคิ้วมาแล้วก็เอาคิ้วมาวางตรงนี้นะครับอาจจะใช้ตะปูตอกยึดนิดนึงก็ได้หรือไม่ก็อาจจะเอาปูนมาแปะนิดนึงเสร็จแล้วก็เอาแผ่นกระเบื้องที่เราตัดเสร็จแล้วมาติดเลยนะครับมันก็จะอยู่นะครับมันก็จะไม่ขยับไปไหนนะครับแล้วก็ติดแผ่นต่อๆไปนะครับแล้วก็ทำการเคาะเลยนะครับเคาะให้มันได้ระดับพอๆกับแผ่นแรกนะครับซึ่งเทคนิคการเคาะเนี่ยให้ได้ระดับพอๆกันเนี่ยแล้วแต่ช่างแต่ละคนนะครับบางคนที่ชำนาญเนี่ยเขาแค่เอามือรูดเขาก็จะรู้ว่าได้ระดับแล้วนะครับแต่ช่างบางคนที่อาจจะมือใหม่หรือว่าไม่ชำนาญเขาก็อาจจะต้องขึงเชือกนะครับ
พอหลังจากที่ทำคิ้วอะไรเสร็จนะครับก็จะได้หน้าตาของตัวกระเบื้องก็ประมาณนี้นะครับห้องน้ำเราก็จะมีหน้าตาแบบนี้นะครับบูผนังเสร็จนะครับก็ขั้นตอนต่อไปนะครับก็คือการปูกระเบื้องพื้นนะครับปูกระเบื้องพื้นห้องน้ำอันดับแรกเลยก็คือต้องหาระดับน้ำเหมือนกันนะครับวิธีหาระดับน้ำก็ง่ายๆนะครับเมื่อกี้เราก็หาระดับน้ำตรงนี้แล้วใช่ไหมครับตรงนี้มันได้ระดับน้ำแล้วทีเนี้ยเราก็ไม่ต้องวัดอะไรทั้งนั้นนะครับสมมติว่าเราต้องการปูกระเบื้องขึ้นมาจากพื้นมา5เซนก็คือตรงนี้นะครับเราวัดได้5เซนปั๊บเราก็ทำการตีเส้นบักเต้าเลยนะครับแล้วก็ตีแบบนี้เลยนะครับก็ทำการตีเส้นอย่างนี้นะครับเนี่ยก็ทำการตีเส้นง่ายๆแค่นี้นะครับก็ทำการตีเส้นนะครับพอหลังจากที่ตีเส้นเสร็จนะครับก็จะเห็นว่าตรงนี้ก็จะมีเส้นลูกบักเต้าสีแดงๆตรงนี้นะเห็นไหมครับนี่นะครับพอหลังจากตีเส้นเสร็จนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับก็คือเรามาหาความสโลปของพื้นห้องน้ำนะครับก็ด้วยตามหลักทั่วไปนะครับความสโลปมันจะอยู่ที่1:200นะครับความสโลป1:200เนี่ยหมายความว่ายังไงหมายความว่าอย่างนี้นะครับก็คือต้องสโลปจากตรงนี้ไปที่รูระบายน้ำนะครับ1:200นะครับความหมายก็คือทุกๆ2เมตรหรือว่า200เซนติเมตรเนี่ยต้องต่ำลง1เซนนะครับอย่างบ้านหลังเนี่ยห้องน้ำตรงนี้มาถึงตรงนี้ประมาณอยู่ที่ 2.5 เมตรนะครับถ้า 2.5 เมตรเนี่ยจะต้องให้สโลปลงประมาณ1เซนนิดๆนะครับก็ตีไป2เซนเลยนะครับให้สโลปนิดนึงนะจะได้ไหลดีนะครับถ้าให้สโลป2เซนนะครับก็ทำการวัดจากข้างบนนี้ลงมาประมาณสักเอาลงมาสัก2เซนนะครับตีเส้นตรงนี้ให้ต่ำลงมานะครับหรือว่าใครจะตีเส้นใหม่ก็ได้นะครับผมจะตีเส้นนะนี่เลยนะครับผมก็จะตีเส้นใหม่นะครับอย่างนี้นะครับเพื่อมันจะได้น้ำมันจะได้สโลปลงไปนะครับพอเราได้สโลปแล้วเราก็ทำการเริ่มปูกระเบื้องนะครับวิธีปูกระเบื้องคือทำอย่างนี้นะพอเราได้ระดับสโลปเสร็จเราเลือกว่าจะปูกระเบื้องมาจากฝั่งนี้ก่อนหรือว่าฝั่งนี้นะครับก็แล้วแต่นะครับอย่างอันนี้นะครับปูมาจากฝั่งนี้นะครับก็เราก็เอาแผ่นกระเบื้องนะมาวางเลยนะครับมาทดสอบวางตรงนี้ว่ามันกว้างเท่าไหร่นะครับสมมติว่าแผ่นกระเบื้อง40 x 40พอวางได้ปุ๊บเราก็ตอกตะปูตรงนี้นะครับแล้วก็ตอกตะปูฝั่งนี้คือให้ชิดฝั่งเลยนะครับแล้วก็ขึงเชือกนะครับขึงเชือกตรงนี้ให้มาถึงตรงนี้แล้วก็เอาเชือกเนี่ยให้ได้ระดับเดียวกับระดับน้ำแล้วก็ระดับสโลปนะครับก็เชือกตัวนี้ต้องเท่ากับตรงขอบเส้นตรงนี้นะขึงเชือกเสร็จแล้วก็ทำการปูนะครับปูแผ่นที่1แผ่นที่2นะครับแล้วก็ปูแผ่นที่3นะครับปูไปเรื่อยๆนะครับสำหรับปูนที่จะเอามาปูเนี่ยใครจะใช้ปูนฉาบก็ได้หรือใช้ปูนกาวก็จะดียิ่งนะครับเพราะว่าปูนกาวเนี่ยมันช่วยประสานได้ดีการน้ำได้ดีด้วยนะครับก็ปูไปเรื่อยๆนะครับหลังจากที่ปูเสร็จนะครับก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะครับปูเสร็จก็ทำการยานแนวนะครับส่วนถ้ามุมไหนที่มันเหลือแค่ช่วงนิดเดียวก็ทำการตัดแผ่นกระเบื้องนะครับมาแปะไว้นะครับส่วนโถส้วมก็ตัดแล้วก็ใส่ปูนขาวอัดเข้าไปอย่างนี้นะครับเพื่อเดี๋ยวจะได้เอาโถส้วมมาวางตรงนี้พอดีนะครับก็เราก็จะได้แบบนี้นะครับเนี่ยอันนี้ก็คือเรียบร้อยนะครับหลังจากที่ปูกระเบื้องห้องน้ำแล้วก็บูผนังห้องน้ำเสร็จนะครับต่อไปก็จะเป็นการปูเกรนิตโต้เนี่ยในตัวบ้านนะครับก็วิธีปูเกรนิตโต้ในตัวบ้านก็เหมือนกับปูในห้องน้ำที่ผมพูดมานะครับก็อันดับแรกก็คือหาระดับน้ำเหมือนกันนะครับเนี่ยอย่างตรงนี้ช่างเขาก็หาระดับน้ำเสร็จแล้วนะครับเห็นไหมตรงนี้นะครับเขาหาระดับน้ำเสร็จเขาก็ตีเส้นด้วยลูกปักเต้านะครับตีเส้นลูกปักเต้าจนถึงตรงนี้ฝั่งนี้ก็ตีนะครับตีเสร็จแล้วเขาจะเริ่มว่าจะเริ่มจากมุมไหนนะครับปูกระเบื้องก็ปูแบบนี้นะครับก็เอาเชือกมาขึงเนี่ยมาฝั่งนี้แล้วก็เอาปูนเนี่ยที่ผสมเสร็จนะครับก็เอามาฉาบกับพื้นนะครับตรงนี้เขาปูสูงขึ้นมาประมาณ5เซนนะครับแผ่นที่จะปูเนี่ยก็ใส่ปูนกาวนิดนึงนะครับแล้วก็เอาไปปูเข้าไปนะครับปูเข้าไปเสร็จก็ทำการเคาะเข้าไปนะครับเคาะให้ได้ระดับพอๆกับแผ่นแรกนะครับซึ่งเทคนิควิธีการของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะครับอย่างบางคนเนี่ยเขาจะใช้เหล็กฉากอะไรก็ได้ที่มันเส้นตรงๆมาทาบนะครับทาบให้มันแนบสนิทก็ได้ระดับพอๆกับแผ่นแรกนะครับคนที่ชำนาญแล้วเขาก็จะใช้มือลูดเอานะครับ
รูดเอาเขาก็จะกาได้ว่ามันได้แล้วก็สำคัญก็คือขึงเชือกนะครับเนี่ยทุกท่านสังเกตว่าจะมีเชือกอยู่ตรงนี้นะครับไปทางโน้นนะถ้าไม่มีเชือกก็โอกาสที่มันจะบิดจะเบี้ยวก็มีสูงนะครับเสร็จแล้วก็เอาแผ่นเชือกมัดกล่องกระเบื้องนะครับก็ตัดเป็นชิ้นๆแล้วก็เอามาเสียบอย่างนี้นะครับก็จะทำให้ร่องของแผ่นเกรนิตโต้เนี่ยมันก็จะเท่ากันทุกแผ่นเลยนะครับก็ทำการปูไปเรื่อยๆนะครับปูแผ่นที่1ปูแผ่นที่2ปูแผ่นที่3ปูแผ่นที่4ตรงไหนที่มีคิ้วก็ทำการใส่คิ้วเข้าไปนะครับจากนั้นก็ปูกระเบื้องให้เสร็จเรียบร้อยนะครับแล้วขั้นตอนสุดท้ายก็คือการยาแนวแผ่นเกรนิตโต้นะครับยาแนวให้ล่องทุกจุดเรียบร้อยนะครับก็เป็นอันเสร็จปูเกรนิตโต้นะครับส่วนกระเบื้องหน้าบ้านหรือว่ารอบบ้านใครจะปูก็ปูแบบนี้เหมือนกันนะครับวิธีทำก็ทำการหาระดับน้ำแล้วก็ขึงเชือกแล้วก็ทำการปูเหมือนกันนะครับไม่ต่างกันนะครับโอเคก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับโอเคก็สำหรับวิธีการปูกระเบื้องห้องน้ำปูผนังห้องน้ำนะครับแล้วก็ปูเกรนิตโต้พื้นบ้านแล้วก็ปูกระเบื้องทั่วไปในบ้านนะครับก็จบเพียงเท่านี้นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับใครที่สร้างบ้านหรือว่ากำลังจะปูกระเบื้องก็เอาไปใช้ดูนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณที่ติดตามชมนะครับเจอกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ